พับกระดาษโซโลบอยแล้วก็วิธีการทำบลูกายของ CT62 บลูกายของโซโลบอยบลูกายของ CT Transit ก่อนอื่นกระดาษเนี่ยมันจะมีด้านเรียบกับด้านสากวิธีสังเกตง่ายๆเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นด้านเรียบทุกคนหยิบกระดาษฟิลเตอร์ออกมาใช่ปะแล้วก็เปิดเข้าไปข้างในเราจับอะด้านเรียบมันอยู่ข้างในเสมอด้านเรียบด้านสากอยู่ข้างนอกฉะนั้นเช่นเดียวกันกับกระดาษอย่างนี้วิธีที่ผมทำก็คือพับแบบนี้แล้วก็พับครึ่งหนึ่งอย่างนี้แล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่งอย่างนี้แล้วนี่พับลงมานิดนึงง่ายมากจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกจะใช้เป็นแบบเวฟไปเลยก็ได้หรือใช้แบบอะไรเลยจะใช้แบบนี้แต่ผมว่าแบบนี้มันก็โอเคนะมันก็เท่ดีโอเคทีนี้เสร็จปุ๊บเราขี้มันออกมาคลี่มันออกมาเราก็ได้อย่างนี้เห็นนะเราก็เอาที่ตัวเราพับอะไว้ตรง negotiator เราก็กดลงไปแล้วเราก็ล้างมันทีนี้เราก็เทตรงตูดไปก่อนแล้วก็เทข้างๆไปแต่ถ้าอยากทำให้มันแบบว่าเรียบหรูดูดีอีกนิดนึงเอาช้อนดันตรงตูดต้องถามเต่าเป็นคนที่พับโซโลบอยได้ดีมากเพราะเต่าเป็นคนพับให้พี่ตุลนี่เนี่ยจบแล้วง่ายมาก How to brew solo boy โอเค 12.5 กรัมเกชาวินเลจเกลีอิลูบาบอฟอเรสต์แมงโก้วินเทอร์เมลอนราสเบอร์รี่พีชฟลอรัลเบอร์บด22 คลิกกด start ปุ๊บ30ก็คือ39เนี่ยตีไปตีแค่40แล้วกันโอ้โหโคตรหอมเกชาวินเลจไปซื้อนะอยู่ในช้อปปี้35 วินาทีเทอีก40 ml รอรอ TDS 80รอก่อน1 นาที 15 วินาทีเทอีก40เป็น120 15 นะครบทีนี้เปิดฝาโอ้เชี่ยหอมว่ะรอไป120บวกอีก40ก็เป็น160 1 นาที 40 วินาทีเทตรงกลางให้ถึง160 2 นาทีเทตรงกลางให้ถึง190ถึง200 sorry 200 200 200 โอเคโซโลบอยเนี่ยคิดว่า ratio out เนี่ยมันต่างกับไอ้นี่นะมันต่างกับCT Transit นิด CT 62นิดนึง ratio out เนี่ยผมจะต้องขอให้เป็น1:10 3 นาทีปุ๊บก็คือยกออกก็คือ ratio 1:10 อันนี้คือ recipe ธรรมดา everybody can brew at home โอเคขีดเดียว one stripe อุ๊ยอร่อยเลยแบบเบอร์รี่แมงโก้วินเทอร์เมลอนราสเบอร์รี่พีชอู้ยอร่อยว่ะอร่อยเลยอ่ะอร่อยเลยโอเค move on โซโลดันไป CT 62คงไม่ต้องสอนพับกระดาษนะ CT 62เนี่ยขอใช้กาแฟตัวเดียวกันได้ปะจะได้แบบเทียบได้เลยนะ12.5 กรัมเบอร์บทเท่ากันเลยนะต้องยอมรับว่าโซโลทำง่ายกว่า CT แต่ถ้าคุณรู้วิธีใช้ CT คุณก็จะขอให้ผมชง CT ให้อย่างเดียว94 องศาไปครับพี่แจนเจล30 วินาทีเทค30 50 วินาทีเทค40ก็เป็น100 1 นาที
วินาทีเทอีก40ก็เป็น140แล้วเปิดฝาตอนท้ายนะเพื่อแบบลดอุณหภูมินิดนึงเดี๋ยวมันจะแบบ too much heat 1 นาที 30 40 1 นาที 40 วินาทีเทตรงกลางให้ถึง195โอเคratio out 1:11.5นะครับ timing ก็กลายเป็น2 นาที 30 วินาที คือยังไงอ่ะ CT มันก็เร็วกว่าโซโลอยู่แล้ว เดี๋ยวมากินพร้อมกันจะได้ตรวจสอบ ไอสัตว์อะอันไหนเราวะพูดดังก็ไม่ได้เพิ่งขายโซโลไป แต่โซโลมี sweeter aftertaste CT Transit มีความเขาเรียกว่า complex acidity เข้าใจไหมครับ complex acidity คือข้อแตกต่างคือมันมีความ complex acidity มากกว่า you don't know if you don't try นี่ไป move on อันต่อไป ตัวที่ใช้ในชีวิตจริง ผมคิดว่าถ้าเกิดตัวใดตัวหนึ่งที่คุณจะเก็บไว้ทั้งชีวิตนี้ในการใช้ดิปเปอร์ง่ายๆ CT Transit คือคำตอบการทำงานในร้านกาแฟ หรือความ consistency ในการทำธุรกิจของกาแฟ ที่เราไม่สามารถทำเองได้ทุกวัน Transit เนี่ยคือหนึ่งตัวที่ทำให้ผมไม่กังวล ทีนี้ผมขอ adjust เบอร์บทตัวเนี้ยเป็น 12.5 ml จะใช้วิธี hybrid แล้วพัว3เราจะกักน้ำเนาะ blooming ใน Transit เราจะใช้ทั้งหมดแค่30 ml เท่านั้น แล้วก็20 วินาทีเทอีก20ก็เป็น50 45 วินาทีเราปิดวาล์วแล้วก็เท100ก็เป็น150โซโลพอลองกับกาแฟไฮเฟอร์เมนต์รสชาติโอเคเลยนะระหว่างนี้คือเรากักน้ำมันจะพอเรากักน้ำมันในตัวทานเสร็จใช่ปะความร้อนมันก็ไม่ไปไหนน้ำก็ไม่ไปไหนมันก็จะแบบทำให้กาแฟซอฟต์ขึ้นผมจะเปิดตอน1 นาที 45 วิ1 นาที 45 วิเปิดวาล์วป๊าบแล้วก็เหมือนเดิม94 องศา1 นาที 55 วิเทตรงกลางจนถึงเรชิโอ1:15.5 ก็กลายเป็น194 ml input เราจะเอา ratio out 1:10.5 3 นาทีปิดวาล์ว1:10.5 ออกสาเหตุที่บูม20 วิคือไม่ต้องการให้น้ำผ่านกาแฟเยอะไปผมว่าทานสิทธิชนะเลิศจริงทานสิทธิชนะเลิศแม่งคืออุปกรณ์ of the year of the century High flux is on the way นี่High flux เนี่ยมีสูตรเฉพาะ Standard Recipe Comandante 21 คลิก 21 คลิก น้ำ2อุณหภูมิ96 75 50 40 40 40 โอเค4 ที let's go น้ำแรกคือน้ำอุณหภูมิ96 องศาก็เทไป50 35 วินาทีเทอีก50น้ำที่3กับน้ำที่4ใช้อุณหภูมิ75 องศา1 นาที 5 วินาทีเทอีก50 1 นาที 25 วินาทีเทตรงกลาง
อีก 40 1 นาที 45 วิยกออกเป็น ratio out 1 ต่อ 15.5 มันเป็นรสชาติทานสิทธิ์แต่มีเมาส์ฟิลที่เขาเรียกว่าครีมมี่มากกว่าคือบัตเตอรี่เมาส์ฟิลเพราะว่ามันมีน้ำมันเยอะอยู่ในแก้วมันจะเป็นออยลี่ครับฝาก AT ถัดไปค่าน้ำเซเว่นธรรมดาสูตรผสมมองเฟลอร์อะควาโค้ดที่ใช้80 ppm แล้วก็120 ppm แล้วก็น้ำสิงน้ำ5แบบให้มันรู้ซึ้งไปเลยว่าเป็นยังไง